สำนักข่าวในพม่าหลายสำนักได้เผยแพร่ข่าวทหารพม่านำธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาที่กองพัน275บ้านผาซองอำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการยึดคืนฐานกองพัน275จากกองกำลังผสม KNLA KNU และ PDF ได้แล้วทั้งนี้สำนักข่าวชายขอบรายงานว่าได้ตรวจสอบจากผู้บริหาร KNLA พบว่าภาพที่ปรากฏมีทหารพม่าเพียงหนึ่งนายที่ถ่ายกับกองกำลังผสม KNA หรือ BGF ซึ่งเป็นคนเปิดทางให้ทหารรัฐบาลพม่าหรือ SAC นำธงชาติพม่าเข้าไปได้โดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้กองกำลัง BGF ได้ขออนุญาตกองกำลังผสม KNLA และ PDF ที่รักษาการอยู่โดยรอบเข้าไปในฐาน275เนื่องจากยังเป็นพันธมิตรกันKNLA จึงได้อนุญาตโดยไม่ทราบว่ากองกำลัง BGF จะให้ทหารพม่าเข้าไปกระทำการดังกล่าวสำหรับปฏิบัติการชักธงขึ้นเสาของทหารพม่าครั้งนี้กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติ KNLA มองว่าเป็นเพียงการหวังผลทางจิตวิทยาและทางการเมืองเพราะ KNLA ยังยึดค่ายทหารอื่นๆไว้หมดทั้งฐาน355 356 357และบก.ควบคุมที่12ซึ่งได้นำธงชาติกะเหรี่ยงไปปักธงแทนธงพม่าก่อนหน้านี้แล้วรวมทั้งกองกำลังผสมยังคงระดมกำลังสกัดกั้นทหารพม่าที่ยึดเมืองกอกะเร็กรวมทั้งกองกำลังผสมยังคงระดมกำลังสกัดกั้นทหารพม่าที่เมืองกอกะเร็กสำหรับกองพัน275ของกองทัพพม่าถูกกองกำลังผสมยึดได้เมื่อวันที่11เมษายนที่ผ่านมาส่งผลให้ทหารพม่ากว่า200นายหนีทัพไปที่ด่านเมียวดี2และเกิดการโจมตีกับกองกำลังผสมฝ่ายต่อต้านเมื่อวันที่19เมษายนขณะที่กองทัพพม่าใช้เครื่องบินรบปฏิบัติการทางอากาศทิ้งระเบิดพื้นที่กองพัน275อย่างต่อเนื่องด้านพระโดซอตอนีโฆษก KNU บอกว่าทางพม่าพยายามเอาคืนยึดเมืองเมียวดีส่งกองกำลังมาเสริมเราไม่ต้องการให้มีการแตกแยกระหว่างชาวกะเหรี่ยงอีกแล้ว BGF เป็นผู้ดูแลเมืองเมียวดีอย่างที่ทุกคนเห็นโดยเรื่องการชักธงพม่าขึ้นเหนือฐานกองทัพ275นั้นทราบว่า BGF แจ้งว่าจะเข้าไปที่ฐานดังกล่าวแต่เมื่อไปถึงก็พบว่ามีการเอาธงกะเหรี่ยงลงและชักธงพม่าขึ้นแทนเมื่อถามว่าทหารพม่าเข้าไปได้อย่างไรซอตอนีบอกว่าเท่าที่ทราบคือ BGF แจ้ง KNLA ขอเข้าไปที่ฐานกองพัน275แต่กลับพบว่าเข้าไปพร้อมทหารพม่าเมื่อถามว่าฐาน275ยังอยู่ในการดูแลของ KNLA หรือไม่โฆษก KNU บอกว่าเมื่อกำลังของเราเข้าไปยึดฐานดังกล่าวแล้วก็ออกมาโดยขณะนี้เราให้ความสำคัญกับการสกัดการส่งกำลังเสริมที่พม่าส่งมาทางกอกะเร็กซึ่งเป็นงานเร่งด่วนในเวลานี้มากกว่าด้านแคนสาริกาผู้สื่อข่าวอาวุโสทวีตข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตั้งข้อสังเกตไว้ได้อย่างน่าสนใจว่า 1. จุดเปลี่ยนเมียวดีหม่องชิดตู่ผู้นำกะเหรี่ยง KNA หรือ BGF ให้ลูกน้องพาทหารเมียนมาไปชักธงชาติเมียนมาที่ค่ายผาซองกองพัน275หลังวันก่อนทหารเมียนมาขู่ทิ้งระเบิดใส่เมืองชเวโกโกและKK Park2. หม่องชิดตู่พาทหารเมียนมากว่า600คนที่ยอมวางอาวุธตอนที่ KNA และ PDF ยึดฐานช่วงต้นเมษายนไปส่งคืนให้กองทัพเมียนมาที่มอละแหม่งเรียบร้อยแล้วส่วนทหารกองพัน275ที่เหลืออยู่ทหาร KNA ก็เป็นผู้ดูแลเรื่องเสบียงอาหาร3. ช่วงที่มีการสู้รบในเมียวดีเมืองใหม่ชเวโกโกและKK Parkของหม่องชิตู่และทุนจีนไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดทหารกะเหรี่ยง KNA 5 กองพันและกาดชาวจีนอดีตทหารจีนพร้อมปกป้องอาณาจักรทุนจีนสีเทา 4. ภาพทหารเมียนมาชักธงชาติในค่ายผาซองกองพัน275กลายเป็นไวรัลในโซเชียลสำนักข่าวใหญ่ในเมียนมาทุกสำนักนำเสนอข่าวนี้ตั้งคำถามต่อ KNA และ BGF ว่าเล่นเกมอะไรกันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ